วัสดีค่ะครับสวัสดีครับพบกับช่อง CBFP นะครับ พบกับช่อง CBFP นะครับโอเคมาเริ่มกันเลยตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าในเวลาอาหารเย็นพอดีมาครับเพื่อนๆกินยำด้วยกันพาวอาวุธสั้นๆไปกินยำวันนี้ยำรวมแล้วกันยำรวมทะเลพริกตายครับกูหอมเข้าดูเห็นหรือบอกไม่รู้นี่ใกล้ๆเอาลุยขอมือก่อนแล้วกันตายกินแบบไม่ได้ลองไม่มีอะไรลองน้องเลยแล้วก่อนไปต่อหนวดกุ้งหนวดปลาหมึกมีน้ำอ่ะมีหมดเอาน้ำมั้ยน้ำไปแล้วนี่แหละอะไรนะอีกข้างฆ่าเลยเผ็ด ฮะ เผ็ด กินน้ำหนูกินน้ำไหวเปล่ากินน้ำหมึกพริกหมึกมะนาวมันจะเปรี้ยวหรือเผ็ดวะเนี่ยว่ะทั้งเปรี้ยวทั้งเปรี้ยวทั้งขมเปรี้ยวลุยต่อเอาไอ้เกอร์กินเหรอนวดปลาหมึกเป็นไงบ้างอาการเป็นไงลูกวันนี้มากินกับปลาเนี่ยอาการเป็นไงนั่งเผ็ดมาตายดูป่ะกินน้ำแล้วนะหอมมากุ้งมาแล้วกันกุ้งไม่ไหวป่ะเอามือนะขออนุญาตให้มือเนาะจังหมดแล้วมึกสตอน5 วิ
เผ็ดโดยไม่มีรสชาติ จุ่มหน่อยกินนั่งหัวหางต้องกินจริงเยิ้มๆเลยหนวดยา ขอไข่เนื้อกัน อืมตัดหางหน่อยเดี๋ยวห่อไข่ให้ดูเหมือนลูกบอลอลามานนะวะ โดนได้ไง หมับเข้าไป ไม่ไหวละ เอาน้ำหน่อย หืม น้ำนี่เป็นไงครับผม เผ็ด แล้วมันจะตายอ๋อปลาหมึก ไม่ไหวคางกุ้งไทเกอร์เหมือนไทเกอร์อยากกินแล้วน่ะไทเกอร์เป็นแมวนอนที่บ้านเลี้ยงแมว2 ตัวมีไทเกอร์กับจากัวเดินปนเปี้ยนอยู่นะ รูดไม่ออก มึงหรอกน้ำเยิ้มเลยกุ้งว่ะปลาหมึกไข่กรอบไข่พริกแดงราดด้วยน้ำห่อเข้าไป อยู่ดีก็ทานลิปเองใช่ไหม ขอสักอันหนึ่ง อ
กินยำต้องกินอย่างเงี้ยเนาะ กินให้ทรมาน อืมโอ้อืม อยากจะร้องไห้ปลาหมึกดูบ้างบ๊อบตามพวกจีต้นหอมเขาก็เดินเริ่มแตกปากกันอ่ะงานฝ่ายไว้ลูกนะ ไม่ไหว ไม่ไหวอยู่จริงพอนี่เหลือปานกลางไงมึงรู้มันนำใจปลาพอน่ะเนาะเดี๋ยวแก้วบังหน้าเดี๋ยว กินน้ำอะ ว้า ตัวสั่นเพราะเผ็ดหรือหนาวเนี่ย ต้มหมูเป้งหมูสมุนเป้งกุ้งไส้กรอกมีเล็กหอมแดงทำไงอยากรู้ป่ะลืมน้ำเป็นไง รู้เรื่อง อร่อยเลยเลยเผ็ด ปากแดงอยู่เลย อร่อยทำไมแล้วก็อีกใบแล้วก็ออกมาแซนด์วิชเป็นแซนด์วิชคนไทย แป้งไม่ต้อง กุ้งหอมใหญ่อันนี้หอมใหญ่นะหอมแขกไปซื้อแล้วหมดก็หอมแขกอร่อยเลยน้ำราดเข้าไปน้ำราดให้ชุ่มเลยโทษนะเปล่า ยัดไปได้อยู่เนี่ย คุณต้องกินเนาะ ไม่ไหว น้ำไม่หนม
ดีเด็ด หมดแล้วเนี่ย อืม ไหวแล้ว อร่อยด้วยนึงน้ำก่อนมันเผ็ดตอนคำต่อไปนี่แหละถ้ากินตลอดไม่เผ็ด มันเผ็ดตอนคำต่อไปอ่ะให้กรอกไปกุ้งหมดเดี๋ยวจะหนวดหั่นน้ำนะเยิ้มเลยห่อเข้าไปห่อแล้วทำไงหอมแดงมือเป็นแผลด้วยนะจับพริกปากเขาแสบมือก็แสบหมดแล้วไม่ไหวเพื่อนๆก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเหลือแค่นี้แล้วนะไม่ไหวจริงดูดิบ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ